อุตุเตือนทั่วไทยฝนตกหนักต่อเนื่องกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ว่าทั่วทุกภาคของไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกรวมทั้งมีคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันซึ่งขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมในระยะนี้ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มและขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากมีคลื่นสูง 2-3 เมตรโดยเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1 วัน